วัสดีครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าท่ามกลางอากาศร้อนๆในเมืองไทยทำไมโอเลี้ยงสักแก้วถึงเป็นคำตอบที่หลายคนโหยหาสีดำสนิทที่ดูเหมือนกาแฟธรรมดาความเย็นฉ่ำและรสชาติหวานนำที่ตัดกับความขมอย่างลงตัวมันคือสูตรสำเร็จของความสดชื่นที่หาซื้อได้ง่ายตามหัวมุมถนนแต่สำหรับร่างกายของเราโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีความกังวลเรื่องระดับน้ำตาลหรือเบาหวานโอเลี้ยงหนึ่งแก้วเปรียบเหมือนกล่องปริศนาที่มีกลไกซับซ้อนซ่อนอยู่ภายใต้สีดำเข้มนั้นครับเรามาเริ่มแกะรอยกันที่ส่วนประกอบก่อนครับหลายคนเข้าใจว่าโอเลี้ยงคือกาแฟดำเย็นแต่ในทางวิทยาศาสตร์อาหารโอเลี้ยงคือกาแฟโบราณที่มีกรรมวิธีการผลิตต่างจากกาแฟสดที่เราเห็นในคาเฟ่ทั่วไปอย่างสิ้นเชิงครับในขั้นตอนการคั่วเมล็ดกาแฟโบราณจะไม่ได้มีแค่เมล็ดกาแฟเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีการผสมธัญพืชหลายชนิดเข้าไปด้วยเช่นข้าวโพดถั่วเหลืองหรือแม้แต่เมล็ดมะขามคั่วซึ่งสิ่งเหล่านี้มีคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนประกอบหลักและที่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนการคั่วที่ต้องใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลเคี่ยวลงไปเพื่อให้เกิดสีดำสนิทและกลิ่นหอมไหม้ที่เป็นเอกลักษณ์นั่นหมายความว่าตั้งแต่ยังไม่ได้ตักน้ำตาลทรายใส่ลงในแก้วโอเลี้ยงก็มีรหัสของน้ำตาลแฝงตัวอยู่ในเนื้อกาแฟเรียบร้อยแล้วครับและเมื่อมาถึงมือคนชงปริมาณน้ำตาลทรายที่ถูกเติมลงไปเพื่อให้ได้รสชาติที่ถูกปากคนไทยมักจะพุ่งสูงไปถึง 4-6 ช้อนโต๊ะต่อแก้วซึ่งเกินกว่าปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวันไปไกลมากครับทีนี้ลองจินตนาการดูนะครับเมื่อเราดื่มโอเลี้ยงอึกแรกเข้าไปความเย็นจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นทันทีแต่น้ำตาลที่ละลายอยู่ในรูปแบบของเหลวคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับระบบเผาผลาญครับเพราะมันไม่มีกากใยหรือโปรตีนมาช่วยชะลอการดูดซึมเลยทันทีที่ของเหลวสีดำนี้ผ่านลำคอลงสู่กระเพาะและลำไส้เล็กร่างกายจะทำการดูดซึมน้ำตาลเหล่านี้เข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็วเปรียบเหมือนรถไฟความเร็วสูงที่พุ่งเข้าสู่สถานีโดยไม่มีการแตะเบรกครับภายในเวลาเพียง 10-15 นาทีระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหรือที่ในวงการสุขภาพเรียกว่า Sugar Spike ครับในวินาทีนี้เองที่เซ็นเซอร์ในร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนภัยตับอ่อนซึ่งเป็นโรงงานผลิตฮอร์โมนอินซูลินจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเร่งผลิตอินซูลินออกมาจำนวนมากเพื่อหวังจะกวาดต้อนน้ำตาลที่ท่วมท้นในเลือดให้เข้าไปอยู่ในเซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงานแต่ปัญหาของคนที่เป็นเบาหวานหรือกลุ่มเสี่ยงคือเซลล์ในร่างกายอาจจะมีสภาวะดื้อต่ออินซูลินอยู่แล้วเปรียบเหมือนแม่กุญแจที่เริ่มฝืดแม้จะมีลูกกุญแจคืออินซูลินมาไขแต่มันก็เปิดประตูรับน้ำตาลได้ไม่สะดวกนักผลที่ตามมาคืออะไรทราบไหมครับคือสภาพการที่น้ำตาลค้างอยู่ในกระแสเลือดเป็นเวลานานเกินไปซึ่งสภาพเลือดที่เต็มไปด้วยน้ำตาลแบบนี้จะมีความเข้มข้นสูงและเริ่มส่งผลเสียต่อผนังหลอดเลือดทั่วร่างกายนอกจากเรื่องน้ำตาลแล้วในโอเลี้ยงยังมีคาเฟอีนด้วยครับคาเฟอีนมีคุณสมบัติในการกระตุ้นระบบประสาทให้เราตื่นตัวแต่งานวิจัยในปัจจุบันพบข้อเท็จจริงที่น่าสนใจว่าในคนบางกลุ่มคาเฟอีนอาจไปรบกวนความไวต่ออินซูลินชั่วคราวได้ด้วยครับนั่นหมายความว่าโอเลี้ยงหนึ่งแก้วกำลังสร้างสถานการณ์ที่ซับซ้อนให้ร่างกายคือด้านหนึ่งส่งน้ำตาลเข้ามามหาศาลแต่อีกด้านหนึ่งสารประกอบบางอย่างกลับทำให้ร่างกายจัดการน้ำตาลได้ยากกว่าเดิมอีกครับพอน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุดสิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกมีพลังชั่วคราวแต่ความรู้สึกนี้มักจะอยู่ได้ไม่นานครับเพราะเมื่ออินซูลินพยายามกดระดับน้ำตาลลงมาอย่างรวดเร็วร่างกายจะเกิดอาการหิวโหยหรือโหยของหวานอีกครั้งหลังจากดื่มไปไม่ถี่ชั่วโมงนี่คือวงจรที่คนรักโอเลี้ยงมักจะติดกับดักโดยไม่รู้ตัวครับทำไมการดื่มน้ำตาลแบบแก้วเดียวถึงส่งผลกระทบต่อระบบเผาผลาญได้ยาวนานกว่าที่เราคิดและทำไมตับของเราถึงต้องรับภาระหนักที่สุดในเหตุการณ์นี้เราจะค่อยๆมาไขรหัสนี้กันต่อครับคุณคิดว่าความสดชื่นที่ได้รับจากโอเลี้ยงคุ้มค่ากับแรงกระแทกที่ระบบเผาผลาญต้องรับมือในทุกๆวันหรือไม่ครับจากที่เราได้เห็นภาพพายุของน้ำตาลที่ถาโถมเข้าสู่กระแสเลือดในระยะแรกไปแล้วตอนนี้เรามาดูผลกระทบระลอกที่2ที่เกิดขึ้นภายในอวัยวะที่ทำหน้าที่เป็นห้องแลบทางเคมีที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายนั่นคือตับครับเมื่อน้ำตาลจากโอเลี้ยงเข้าสู่กระแสเลือดในปริมาณมหาศาลและอินซูลินไม่สามารถผลักดันน้ำตาลเหล่านั้นเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อได้หมด
เพราะเซลล์มีพลังงานเพียงพอแล้วน้ำตาลส่วนเกินเหล่านั้นจะถูกส่งตรงไปที่ตับครับตับจะรับหน้าที่เป็นผู้จัดการน้ำตาลส่วนเกินโดยการเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นไขมันผ่านกระบวนการที่เรียกว่า de novo lipogenesis หรือการสร้างไขมันใหม่จากน้ำตาลนั่นเองครับไขมันที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นี้ไม่ได้ไปไหนไกลครับบางส่วนจะถูกส่งออกไปสะสมตามหน้าท้องที่เราเรียกว่าพุงและบางส่วนที่ร้ายแรงกว่านั้นคือมันจะแทรกตัวอยู่ในเนื้อตับกลายเป็นภาวะไขมันพอกตับซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังและส่งผลให้ภาวะเบาหวานรุนแรงขึ้นไปอีกครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือกระบวนการนี้เกิดขึ้นเงียบๆทุกครั้งที่เราดื่มเครื่องดื่มรสหวานจัดโดยที่เราอาจจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยนอกจากนี้ในโอเลี้ยงยังมีน้ำตาลอีกชนิดหนึ่งที่มักแฝงมากับน้ำเชื่อมหรือสารให้ความหวานนั่นคือฟรุกโตสครับซึ่งฟรุกโตสนี้ร่างกายจัดการได้ยากกว่ากลูโคสเพราะตับเป็นอวัยวะเดียวที่สามารถจัดการกับฟรุกโตสได้การดื่มโอเลี้ยงที่มีความหวานจัดจึงเปรียบเสมือนการส่งงานหนักไปให้ตับเพียงลำพังทำให้ตับอ่อนล้าและระบบเผาผลาญโดยรวมเริ่มรวนในระยะยาวอย่างไรก็ตามผมไม่ได้กำลังบอกว่าเราต้องเลิกดื่มสิ่งที่ชอบไปตลอดชีวิตนะครับกุญแจสำคัญคือการเข้าใจและปรับเปลี่ยนวิธีเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายสำหรับใครที่ยังติดใจในรสชาติของโอเลี้ยงแต่กังวลเรื่องสุขภาพหรือเป็นเบาหวานอยู่มีแนวทางที่ปลอดภัยและทำได้จริงดังนี้ครับประการแรกคือการปรับสูตรครับหากคุณชงเองหรือสั่งที่ร้านลองขอเป็นโอเลี้ยงน้ำตาลน้อยที่สุดหรือถ้าใจถึงพอลองสั่งแบบไม่เติมน้ำตาลเพิ่มเลยแม้จะมีน้ำตาลจากการคั่วแฝงอยู่บ้างแต่มันก็ลดภาระให้ร่างกายได้มหาศาลครับหรือหากต้องการความหวานจริงๆการใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ไม่กระตุ้นอินซูลินก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจในปัจจุบันประการที่2คือจังหวะเวลาในการดื่มครับเราไม่ควรดื่มโอเลี้ยงในขณะที่ท้องว่างเป็นอย่างยิ่งเพราะนั่นคือการเปิดทางให้น้ำตาลพุ่งเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วที่สุดวิธีที่ฉลาดกว่าคือการดื่มหลังมื้ออาหารที่มีกากใยสูงเช่นหลังทานผักหรือโปรตีนเพราะกากใยและโปรตีนจะทำหน้าที่เป็นตะข่ายธรรมชาติที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดค่อยๆสูงขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่เกิดพายุที่กระแทกตับอ่อนและตับจนเกินไปครับประการที่3คือปริมาณและการเคลื่อนไหวครับหากวันนี้คุณดื่มโอเลี้ยงไป1แก้วลองเพิ่มการขยับร่างกายหลังจากนั้นสัก 15-20 นาทีเช่นการเดินย่อยหรือการขยับร่างกายเบาๆเพื่อให้กล้ามเนื้อดึงน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานทันทีเป็นการช่วยอินซูลินทำงานอีกแรงหนึ่งครับสุดท้ายนี้ร่างกายของเรามีกลไกที่มหัศจรรย์ในการซ่อมแซมและปรับตัวครับหากเราเริ่มรู้ตัวและลดภาระให้ระบบเผาผลาญตั้งแต่วันนี้ตับและตับอ่อนของคุณจะค่อยๆกลับมาทำงานได้ดีขึ้นความไวต่ออินซูลินอาจจะเริ่มกลับมาและความเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานก็จะลดลงตามไปด้วยครับการมีความสุขกับเครื่องดื่มที่ชอบไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่การดื่มด้วยความเข้าใจว่าสิ่งนั้นส่งผลอย่างไรต่ออวัยวะภายในจะช่วยให้เราดื่มได้อย่างสบายใจและมีสุขภาพที่ยั่งยืนไปพร้อมกันครับถ้าคุณสนใจเรื่องสุขภาพที่อธิบายแบบเห็นภาพและมีเหตุผลแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ค่อยๆเรียนรู้และเข้าใจความลับของร่างกายเราไปพร้อมกันครับส่วนใครมีประสบการณ์หรือเทคนิคการคุมน้ำตาลในการดื่มเครื่องดื่มแก้วโปรดอย่างไรหรืออยากให้ผมไขรหัสเรื่องไหนเป็นพิเศษลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันไว้ได้ครับผมรออ่านอยู่